วัสดีครับเพื่อนๆคาเฟ่ไลออน HD ทุกท่านนะครับภาพที่ท่านได้ชมอยู่นี้นะครับเป็นที่ประเทศออสเตรเลียนะครับเป็นพายุไซโคลนนะครับที่พัฒนาจากไซโคลนชื่อไซโคลนเดเมียนนะครับที่จะพัฒนาเป็นเฮอริเคนนะครับเขาอยู่ประมาณนี้นะครับที่ออสเตรเลียนะครับในวิดีโอชุดนี้เราจะนำเสนอออสเตรเลียซะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวเราชมไปเรื่อยๆนะครับว่าพายุลูกนี้มีความรุนแรงขนาดไหนนะครับที่ออสเตรเลียนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับพายุลูกนี้เกิดขึ้นที่บริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของออสเตรเลียนะครับเป็นพายุลูกใหญ่เลยนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีเกี่ยวกับเรื่องไฟป่าแต่ตอนนี้พายุเข้าแล้วนะครับก็น่าเป็นห่วงตรงที่ว่าจะเข้าก็เป็นพายุไซโคลนแล้วก็แปรรูปเป็นเฮอริเคนอันนี้ก็ออสเตรเลียเช่นกันนะครับเป็นค้างคาวแม่ไก่นะครับเป็นจำนวนมากซึ่งจากรายงานข่าวก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นทอร์นาโดนั้นค้างคาวนะครับคือจำนวนมากนะครับค้างคาวแม่ไก่จำนวนมากนะครับที่ทวีปที่ออสเตรเลียนะครับประมาณนี้เลยที่ออสเตรเลียช่วงนี้นะครับเราชมภาพกันไปเรื่อยๆนี่นะครับฝูงค้างคาวเป็นจำนวนมากเดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับภาพของค้างคาวฝูงค้างคาวที่เป็นจำนวนมากนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับของออสเตรเลียนะครับเดี๋ยวเราชมไปกันไปก็ในวิดีโอชุดนี้นะครับไม่ได้มีความยาวมากนะครับก็อยู่ในความยาวอยู่ประมาณ5 นาทีกับ10 วินะครับอันนี้ที่ประเทศเอกวาดอร์นะครับภาพของภูเขาไฟปะทุที่เอกวาดอร์นะครับของวันที่6 เดือนกุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมานะครับก็เป็นภาพนี้นะครับชมกันไปครับสถานการณ์ของโลกนะครับแต่จริงถ้าเกี่ยวกับพายุช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ถ้าเราดูก็อยู่ที่กรีซนะฮะกรีซก็มีปัญหาเกี่ยวกับพายุนะครับของสหรัฐอเมริกาในช่วงรอยต่อของแคนาดานะครับช่วงนี้พายุก็เข้าเช่นเดียวกันนะครับแต่เราไม่ได้เอามานำเสนอนะครับก็ชมกันไปครับภูเขาไฟปะทุนะครับช่วงนี้เรียกว่าพลังงานเข้าโลกเยอะไหมเยอะครับเพราะว่าประจุพลังงานเข้าโลกเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในส่วนตรงนี้ก็เป็นของวันที่6 เดือนกุมภาพันธ์ 2563 เช่นเดียวกันนะครับที่โซนบ้านเรานะครับที่อินโดนีเซียชื่อเมืองบันดุงนะครับที่อินโดนีเซียสภาพน้ำจะอยู่ประมาณนี้นะครับอินโดนีเซียจะโดนเกี่ยวกับเรื่องน้ำส่วนถ้าเรียกว่าเมืองไทยบ้านเราก็จะไม่มีน้ำแห้งนะครับก็คือความแห้งแล้งนะครับบ้านเราตั้งแต่ฤดูฝนนะครับตกไม่กี่วันแล้วก็หายไปเลยเดี๋ยวเรามาชมที่ท้องฟ้าที่โครเอเชียนะฮะว่าท้องฟ้าสีแดงแล้วก็มีสภาพของเมฆต่างๆนะครับที่ท่านจะได้ชมในช่วงต่อไปนี้จะเป็นภาพนิ่งนะครับของโครเอเชียก็ประมาณนี้นะครับก็ท้องฟ้าแดงเมฆแดงนะฮะก็ชมกันไปลองวิเคราะห์กันดูครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นภาพของเมฆนะครับที่ลอยต่ำประมาณนี้เลย
ก็เมฆลอยต่ำมากนะครับในของโครเอเชียก็ชมกันไปนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนะครับ